วัสดีครับผมบอล Insight Interior EP นี้ผมพามาอยู่ที่คอนโดปทุมวันเพชรคอนโดนี้เป็นคอนโดเก่าอายุประมาณ37 ปีแล้วนะครับก็ลูกค้าติดต่อผมมาให้มารีโนเวทห้องนี้นะครับห้องจะหน้าตาเปลี่ยนไปยังไงตามผมขึ้นไปชมใน EP นี้กันครับห้องนี้นะครับเป็นห้องไซส์48 ตารางเมตรลูกค้าซื้อ2ห้องติดกันนะครับก็จะได้เป็นห้องไซส์96 ตารางเมตรนะครับคอนเซปต์ที่คุยกับลูกค้าตอนแรกเนี่ยลูกค้าจะให้รีโนเวทใหม่ทั้งห้องเลยนะครับโดยการวางแปลนใหม่ด้วยวางฟังก์ชันใหม่ด้วยลูกค้าไม่ได้เจาะว่าต้องเป็นสไตล์ไหนนะครับแต่ลูกค้ามีโจทย์ที่กำหนดไว้ก็คือสีที่ชอบนะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นไม้โทนสีเข้มนะครับแล้วก็ออกแนวเรียบๆนะครับใช้โจทย์3อันนี้คุมงานทั้งหมดของเรานะครับสีที่ใช้นะครับจะเป็นสีขาว TOA A8000 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวที่แบบไม่ได้ขาวจั๊วนะครับจะเป็นสีขาวออกควันบุหรี่หน่อยๆนะครับแล้วก็สีจากหน้าบานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงานพ่นด้านนะครับใช้ TOA 911นะครับไม้ทั้งห้องของเรานะครับผมจะใช้เป็นไม้โทนสีเข้มนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นลามิเนตของ Formica นะครับชื่อว่า 6055D8 นะครับEdge Walnutต่อท้ายด้วย D8 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ผิวสัมผัสที่ขรุขระนะครับแล้วก็จะได้ฟีลลิ่งแบบไม้ดิบๆจริงๆเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องพื้นนะครับพื้นเนี่ยของเดิมจะเป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับซึ่งจะมีความหนาอยู่นะครับผมก็คุยกับลูกค้าละรื้อพื้นปาเก้ออกประมาณ1ก็คือมันเป็นพื้นเก่าแล้วเมื่อผมคุยกับลูกค้านะครับจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องยางนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะครับซึ่งความหนาเนี่ยจะไม่เท่ากับพื้นปาเก้เดิมเพราะฉะนั้นอันดับแรกเมื่อเรารื้อพื้นปาเก้เดิมออกผมต้องมีการปรับพื้นใหม่นะครับยกความสูงเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับกระเบื้องยางตัวนี้นะครับกระเบื้องยางตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องยาง SPC ของ Double Four นะครับตัวนี้จะเป็นโทนสีไม้เข้มเลยเพื่อให้รับกับงานลามิเนตที่เราเลือกมาก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ขนาดไซส์ที่เล็กหน่อยนะครับเพื่อเราจะปูเป็นลายก้างปลานะครับยิ่งเล็กเนี่ยยิ่งปูลายก้างปลาสวยถ้าแบบแผ่นยาวๆเนี่ยผมว่าจะปูลายก้างปลาไม่ค่อยสวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมเลยเลือกเป็นไซส์ประมาณนี้60เซนนะครับข้อดีของกระเบื้องยางนะครับมันจะกันน้ำนะครับแล้วก็กันปลวกมันจะมีชั้นโฟมที่ซ่อนอยู่ในแผ่นกระเบื้องยางด้วยนะครับเวลาเราเดินเสียงมันจะไม่มีนะครับมันก็คือมันจะเก็บเสียงด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแรกนะครับซึ่งเป็นห้องซักรีดนะครับที่ผมวางแปลนใหม่ตามผมไปดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นโซนแรกในส่วนของทางเข้าก็คือด้านหลังผมเนี่ยเป็นประตูทางเข้าหลักนะครับแล้วก็ผมได้เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยลูกค้ามีติดเป็นดิจิตอลดอร์ล็อกเพิ่มนะครับส่วนด้านขวามือผมเนี่ยจะเป็นประตูห้องน้ำแขกนะครับซึ่งจะเป็นตำแหน่งเดิมผมได้เปลี่ยนประตูใหม่นะครับเป็นประตูบานเกตประมาณนี้เพื่อให้กลิ่นข้างในมันสามารถระบายออกมาได้ส่วนด้านซ้ายผมเนี่ยของเดิมจะเป็นผนังทึบเลยนะครับแล้วก็ประตูก็จะเข้าอีกทางหนึ่งเลยเมื่อผมออกแบบใหม่นะครับผมก็ได้ทำตรงนี้เป็นช่องซุ้มโค้งนะครับแล้วก็เดินเข้าทางนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยสามารถวางรองเท้าตรงนี้ได้เลยชั้นวางรองเท้าเนี่ยผมก็ทำทั้งหมดประมาณ7ชั้นนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยก็ใส่ได้ประมาณสัก6คู่นะครับก็ได้สักประมาณ40กว่าคู่นะครับได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็โทนสีผมจะใช้เป็นโทนสีไม้เข้มที่เราใช้กันทั้งงานนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยผมจะมีตู้ไว้เก็บของนะครับเก็บเครื่องดูดฝุ่นของลูกค้ามาดูด้านขวามือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างเดิมนะครับของโครงการก็จะอยู่ตรงนี้เลยจะทะลุออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมมีการก่อผนังขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้แล้วก็ฟังก์ชันของข้างล่างนะครับจะเป็นฟังก์ชันใหม่ก็คือฟังก์ชันของเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่เลยนะครับซึ่งของเดิมตรงนี้มันจะเป็นห้องนอนพอเราเปลี่ยนฟังก์ชันมาเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วเนี่ยเราต้องมีการเดินท่อน้ำใหม่นะครับท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งใหม่ผมก็เดินด้านหลังนะครับซึ่งต่อมาจากห้องน้ำใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปชมทีหลังนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับพื้นเนี่ยผมได้เปลี่ยนเป็นกระเบื้องนะครับเพราะว่าพื้นที่เราใช้ทั้งห้องจะเป็นกระเบื้องยางนะครับพอมาโซนซักล้างหรือโซนเก็บรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นโซนที่ใช้งานหนักผมเลยเปลี่ยนเป็นกระเบื้องนะครับตัวนี้เป็นกระเบื้องของบุญถาวรนะครับชื่อรุ่นว่า Sun Moon Bow นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นไซส์20x20นะครับแผ่นนี้สามารถต่อได้4ลายนะครับพอต่อกันมันก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อเรียงๆกันเรื่อยๆจนเต็มห้องนะครับห้องต่อไปที่ผมจะพาไปชมนะครับก็จะเป็นห้องที่เชื่อมต่อกันก็คือห้องครัวกับห้องกินข้าวนะครับ
มาในส่วนโซนนี้นะครับโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนครัวนะครับแล้วก็จะมีไอแลนด์ตรงกลางด้วยครัวผมได้ออกแบบเป็นตัว L นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ล้อไปจนถึงตู้เย็นฝั่งนู้นนะครับอันดับแรกที่ทำกันครับก็คือซิงค์ตรงนี้ลูกค้าต้องการเป็นซิงค์2หลุมนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีเครื่องทำน้ำร้อนอยู่นะครับตรงนี้นะครับลูกค้าจะแบ่งก๊อกนี้เป็นก๊อกน้ำเย็นนะครับแล้วก็ก๊อกตรงนี้เป็นก๊อกน้ำร้อนนะครับก็สามารถใช้งานแยกกันได้เลยแล้วก็งานหน้าบานนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็น TOA 911นะครับเป็นสีพ่นด้านนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าบานเพ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เห็นมือจับในงานเลยนะครับจะเป็นงานเพ่ทั้งหมดมาในส่วนท็อปเนี่ยท็อปจะใช้เป็นท็อปหินเทียมนะครับท็อปหินเทียมตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า AR012 นะครับรหัส MB2 ตรงนี้นะครับจะเป็นท็อปหินสีขาวนะครับแล้วก็จะมีแบบลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นสีออกเทาอ่อนๆประมาณนี้นะครับผมจะมีออกแบบเป็นตู้ลอยด้วยนะครับตู้ลอยก็จะใช้รหัสสีเดียวกันเป็นสีขาวพ่นด้านนะครับมาในส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นเสาเดิมของอาคารนะครับซึ่งคอนโดนี้เป็นคอนโดเก่า37ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสากับอาคารเดิมจะค่อนข้างใหญ่ขนาดเสาก็คือจะกว้างประมาณสัก60เซนเลยนะครับส่วนคานเนี่ยก็กว้างประมาณสัก3-40เซนแล้วก็จะลงมาจากฝ้านะครับประมาณสัก60เซนเลยซึ่งผมว่ามันค่อนข้างใหญ่ผมได้มีการเบิ้ลนะครับในส่วนของเสากับคานไว้นะครับเพื่อผมจะเดินงานระบบอยู่ตรงนี้นะครับทั้งเป็นระบบไฟนะครับแล้วก็เป็นระบบต่างๆที่จะซ่อนอยู่ในตรงคานตรงนี้นะครับความสูงของห้องนี้ก็ไซส์ประมาณสัก2.65 เมตรนะครับไฟเดิมนะครับจะเป็นไฟซาลาเปาที่แบบติดอยู่กับท้องพื้นของชั้นบนเลยนะครับผมได้ดรอปฝ้าลงมาประมาณ5เซนนะครับเพื่อเดินระบบไฟนะครับห้องนี้เนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกไฟเองทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับงานไฟนะครับตรงนี้ถ้าดูผ่านๆนะครับเราก็จะนึกว่าเป็นเหมือนแบบไฟฟลูออเรสเซนต์สมัยก่อนนะครับที่เป็นหลอดยาวๆประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเรียกว่าไฟเวกเตอร์นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นเส้นๆประมาณนี้แล้วก็ทรงมันจะโค้งๆยาวๆประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลอดไฟ LED แล้วนะครับซึ่งมันจะประหยัดไฟแล้วก็จะไม่เหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์สมัยก่อนละตรงนี้เป็นไอแลนด์นะครับที่ลูกค้าก็รีเควสต์มาตั้งแต่ตอนออกแบบเหมือนกันนะครับไอแลนด์ตรงนี้ก็สามารถนั่งกินข้าวได้นะครับมีเก้าอี้นั่งได้2ฝั่ง3ฝั่งได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะมีฟังก์ชันก็คือจะเป็นลิ้นชักให้2ข้างแล้วก็บานเก็บของให้2ข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเตาไฟฟ้านะครับก็เราใช้อยู่ตรงนี้เลยก็คือเตากับน้ำก็แยกกันนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องไว้ใส่ไมโครเวฟนะครับแล้วก็จะมีลิ้นชักไว้เก็บของแล้วก็หน้าบานเปิดไว้เก็บของนะครับไฟด้านหลังนะครับนอกจากเพิ่มมิติให้งานแล้วนะครับยังช่วยให้พื้นที่ในการคุกกิ้งเนี่ยมันสว่างยิ่งขึ้นด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นฮูดนะครับซึ่งเป็นฮูดหมุนวนนะครับจะไม่ได้ใช้เป็นฮูดที่แบบมีต่อท่อออกไปข้างนอกเพราะว่าตรงนี้ของเดิมมันจะไม่มีนะครับเวลาเราต่อไปมันจะค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นก็คุยกับลูกค้าว่าเราจะใช้เป็นฮูดรุ่นที่มันหมุนวนนะครับแล้วก็ให้มันกลิ่นมันหมุนอยู่ในนี้นะครับตู้เย็นตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นไซส์ 15.5 คิวนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น4ประตูนะครับก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยมาดูผนังฝั่งนี้นะครับจริงๆเนี่ยผนังฝั่งนี้ก็คือผมจะดีไซน์ใหม่นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นผนังทึบกั้นห้องระหว่าง2ห้องนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับเป็นประตูเชื่อมเข้าห้องผมได้ดีไซน์ใหม่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยผมอยากให้มันเห็นเป็นเหมือนผนังเรียบๆเลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมได้ซ่อนฟังก์ชันตู้เก็บของข้างในนะครับที่ค่อนข้างเยอะเลยผมลองเปิดให้ดูตู้หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับเป็นบานกดกระเด้งแล้วก็ข้างในก็มีชั้นเก็บของได้เลยก็คือจะเห็นได้ว่าทั้งผนังเนี่ยผมได้ซ่อนเป็นตู้เก็บของได้เลยนะครับเผื่อในอนาคตมีของใช้มีกล่องอะไรนะครับก็สามารถเก็บที่ผนังนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนกินข้าวกันต่อนะครับมาในส่วนโซนนี้นะครับโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะนะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้หรือจะเป็นโต๊ะนั่งทำงานก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าใช้เป็นโต๊ะเก่านะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับเป็นโต๊ะไม้ยางนะครับตรงนี้ลูกค้าเอามาทำสีใหม่นะครับแล้วก็มีการเคลือบใหม่ด้วยนะครับตรงนี้ไซส์ประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็ยาวประมาณ2 เมตรนะครับโดยที่เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้เก่าของลูกค้าเหมือนกันนะครับอยากให้มันคะลายคะสีกันนะครับลูกค้าบอกว่าจะให้ฟีลลิ่งแบบเหมือนอารมณ์ปาร์ตี้หน่อยนะครับในโซนนี้ด้านหลังนะครับผมได้ทำเป็นชั้นวางของนะครับที่เป็นโทนสีไม้เข้มนะครับก็คือตัวนี้ก็เป็นลามิเนตที่ผมบอกนะครับเป็นฟอร์เมก้านะครับ
6055D8 หรือว่า8 Walnut นะครับตัวนี้ก็อยากให้ชั้นเนี่ยมันตัดกับผนังที่เป็นสีขาวนะครับโดยที่ผมทำเป็นชั้นวางของจะวางหนังสือวางของโชว์ก็ได้นะครับจะเห็นว่ารูปตรงนี้จะเป็นรูปที่ลูกค้าวาดเองทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นพัดลมของมิสเตอร์เคนนะครับผมเลือกใช้เป็นสีขาวตรงนี้ขนาด52 นิ้วหรือประมาณ132 เซนนะครับตัวนี้นะครับจะไม่ได้เปิดปิดด้วยรีโมทนะครับแต่ว่าจะเปิดปิดด้วยสวิตช์นะครับที่ผมวางไว้ตรงผนังอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มาในส่วนนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระเบียงที่ออกไปข้างนอกนะครับลูกค้าได้เลือกนะครับเป็นเฉพาะม่านโป่งอย่างเดียวแล้วก็จะมีลวดลายที่แบบเป็นแนวทางลงมาประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทุกๆงานเนี่ยผมจะมีทั้งม่านทึบม่านโป่งแต่ว่างานนี้ลูกค้าบอกว่าขอเป็นแบบม่านโป่งอย่างเดียวผมว่ามันก็ได้ฟีลอีกแบบประมาณนี้เลยนะครับมันสามารถกรองแสงได้นะครับแล้วก็บังสายตาไม่ให้คนข้างนอกมองเข้ามาเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของระเบียงกันต่อนะครับตรงนี้จะเป็นระเบียงเดิมของโครงการนะครับระเบียงห้องนี้ก็จะมี2ระเบียงก็คือระเบียงตรงนี้กับระเบียงอีกห้องหนึ่งนะครับภาพรวมนะครับผมก็ได้มีการทาสีใหม่ตรงนี้เป็นสีเดิมของโครงการนะครับสีจะออกขาวๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือพื้นตรงนี้ผมทำใหม่นะครับเป็นพื้นของบุญถาวรไซส์20x20นะครับตัวนี้จะชื่อว่าอัลบานาย่าแบ็กนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่าลายมันค่อนข้างแบบมีสีสันดีนะครับเวลาเดินออกมามันก็ดูไม่น่าเบื่อนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมทำนะครับก็คือผมมีการเพิ่มก๊อกน้ำดีให้นะครับสมมุติเวลาเราทำความสะอาดหรือจะว่าซักล้างตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้ก๊อกได้ซึ่งของเดิมเนี่ยจะไม่มีก๊อกมาให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องรับแขกกันต่อนะครับมาในโซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านหลังผมเนี่ยของเดิมนะครับจะเป็นผนังทึบอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งแยกระหว่างห้องซ้ายกับห้องขวาตรงนี้นะครับก็ผมได้วางแปลนใหม่โดยการทุบผนังนะครับพอทุบผนังแล้วผมก็เชื่อมฟังก์ชันระหว่างในส่วนของโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวมาในส่วนของห้องนั่งเล่นผมทุบผนังออกแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันจะมีคานเพราะฉะนั้นเนี่ยคานผมไม่สามารถทุบออกได้ผมทุบได้แต่ผนังผมก็จะทำโค้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเชื่อมโยงกันนะครับตรงนี้จะเป็นชุดโซฟานะครับลูกค้าได้มาจากชนินเอาท์เล็ตนะครับผมว่ารูปทรงมันค่อนข้างสวยเลยมันจะเป็นเหมือนเคิร์ฟนะครับเอาไว้รับขาเวลานั่งดูทีวีแล้วก็จะเป็นเคิร์ฟเว้าออกมาทรงประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นสี Jasper Blue นะครับไซส์จะประมาณสัก2.20 เมตรนะครับซึ่งผมว่ามันกำลังดีเลยนะครับสำหรับในการนั่งดูทีวีนั่งอ่านหนังสือตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้มันเป็นในส่วนของเว้านะครับมันจะนั่งแบบกระชับตัวแต่พอเราอยากให้มันแบบวางขาได้ผมก็มานั่งโซนนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบวางขายาวๆตรงนี้ได้นะครับที่ผมบอกนะครับว่ามีพัดลมอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่โซนนี้นะครับสมมุติเราไม่เปิดแอร์เราก็สามารถเปิดพัดลมระบายอากาศตรงนี้ได้ผมจะมีไฟรางข้างบนนะครับไซส์ประมาณ1.50 เมตรจะไม่ได้ส่องลงมาตรงๆนะครับจะส่องไปที่ผนังบ้างส่องไปที่พื้นบ้างประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นม่านที่ล้อมมากับม่านโป่งในส่วนของห้องกินข้าวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นทีวีนะครับไซส์65 นิ้วของ Samsung นะครับผมว่าไซส์กำลังดีนะครับสามารถนั่งมองตรงโซฟาก็ได้หรือตรงโต๊ะกินข้าวก็ได้นะครับแล้วที่ด้านหลังก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวแล้วก็ด้านบนผมก็จะหุ้มคานไว้นะครับเป็นประมาณนี้ส่วนในอนาคตเนี่ยลูกค้าจะซื้อเป็นโต๊ะทีวีมาวางตรงนี้เตี้ยๆก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่มีเลยก็โล่งดีนะครับแล้วก็ข้างๆผมมีเผื่อปลั๊กเผื่ออะไรไว้ให้นะครับเผื่อจะใช้เป็นแบบวางเครื่องกรองอากาศหรือวางของตกแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเดียวของห้องนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยคุยกับลูกค้าว่าจริงๆลูกค้าไม่ต้องการที่แบบมีบานมีอะไรด้วยนะครับเพราะว่าอยากนอนแล้วก็มองวิวไปที่ระเบียงได้เลยนะครับแต่อันนี้นะครับด้วยเรื่องแอร์ด้วยนะครับเรื่องอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีปิดนะครับไว้กันแอร์ด้วยกันเสียงด้วยนะครับผมก็ได้ดีไซน์นะครับเป็นบานเฟียมนะครับกระจกใสประมาณนี้เลยนะครับประโยชน์ของมันก็คือมันสามารถเปิดปิดได้กว้างกว่าบานทั่วไปนะครับเวลาสมมุติเราเปิดเราก็สามารถเทควิวได้เต็มที่เลยแต่ว่าอันเนี้ยเพื่อความ private ผมเลยต้องใส่ม่านทึบข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปชมข้างในนะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับซึ่ง
แปลนนี้ก็จะมีห้อง Master Bedroom ห้องเดียวคือห้องนี้นะครับภาพรวมนะครับก็จะเป็นโทนสีขาวแล้วก็จะมีตัดด้วยไม้สีเข้มนะครับตรงนี้ของเดิมจะมีประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำเดิมแล้วก็ห้องน้ำเดิมจะสุดแค่ประมาณครึ่งเดียวประมาณนี้นะครับพอผมได้ออกแบบใหม่นะครับผมทำห้องน้ำที่ขยายขึ้นนะครับโดยที่ไซส์มันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็เต็มผนังฝั่งนี้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นเตียงเดิมไซส์6ฟุตของลูกค้านะครับจากคอนโดเก่าตรงนี้จะเป็นออกสีเขียวมะกอกนะครับผมว่ามันค่อนข้างสวยดีแล้วมันก็ตัดกับผนังสีขาวนะครับโดยที่ตรงนี้นะครับผมก็ได้ออกแบบเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะครับโดยที่มันจะไม่มีหน้าบานเลยนะครับมีช่องเก็บของมีที่แขวนเสื้อนะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นเหมือนช่องเก็บกล่องเก็บอะไรอย่างนี้ครับหน้าบานผมไม่มีนะครับแต่ผมจะใช้เป็นหน้าบานเป็นม่านแทนนะครับเวลาใช้งานก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยผมจะมีซ่อนไฟด้วยนะครับโดยที่ผมจะมีสวิตช์จิ๋วอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้นะครับมันก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับเวลาเราหาเสื้อผ้าไม่เจอเวลาเราแขวนเต็มๆเนี่ยก็สามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้โดยที่ผมจะมีกระจกเงาเต็มบานนะครับอยู่ตรงนี้เวลาเราใช้งานแต่งตัวก็สามารถมองกระจกแล้วก็มองตัวเองเต็มตัวตรงนี้ได้นะครับโซนต่อไปที่ผมพามาดูนะครับจะเป็นเหมือนตู้เก็บของนะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นผนังโล่งๆเลยนะครับผมมีการกั้นผนังตรงนี้นะครับเพื่อตรงนี้เนี่ยก็กั้นระหว่างห้องซักรีดที่อยู่ทางเข้านะครับกับห้องตรงนี้นะครับก็คือกั้นเลยแล้วก็ตรงนี้สามารถเป็นตู้เก็บของก็ได้นะครับจะเก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ก็ได้แล้วก็จะมีชั้นวางของให้ตรงนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดด้วยไม้สีเข้มตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับซึ่งผมได้ดีไซน์เป็นกระจกลอนใสนะครับแล้วก็กรอบไม้ประมาณ10เซนประมาณนี้นะครับกระจกลอนใสเนี่ยก็จริงๆมันก็มองเห็นข้างในแต่ว่าไม่ได้เห็นแบบ 100% ขนาดนั้นนะครับมันเห็นเป็นเรืองๆกระจกลอนใสก็ช่วยแบบพรางสายตาไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูในห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำนี้นะครับเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับก็เป็นห้องน้ำหลักของลูกค้าเลยเวลาใช้อาบน้ำจะใช้ตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นห้องน้ำไซส์เล็กนะครับก็คือผนังเนี่ยจะก่อมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางเข้าห้องเนี่ยจะเป็นทางเข้าจากหัวเตียงฝั่งนี้แล้วก็ฝ้าเดิมนะครับฝ้าเดิมเนี้ยอันนี้คือตำแหน่งฝ้าเดิมนะครับสูงประมาณ2เมตรนะครับของเดิมผมได้รื้อฝ้าออกแล้วก็ขยายในส่วนบนนะครับจะได้พื้นที่ประมาณสัก60เซนนะครับผมว่ามันช่วยเรื่องความสูงนะครับแล้วก็ดูไม่อึดอัดเลยนะครับก็ตำแหน่งฝ้าเดิมแค่ตรงนี้เองครับมันเตี้ยมากเลยพอรื้อออกปุ๊บก็จะเห็นงานท่อของชั้นบนอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ซีเรียสนะครับเรามีการฉาบฝ้าเรียบนะครับแล้วก็มีเดินท่อไฟใหม่แล้วก็มีทาสีขาวนะครับเพื่อให้มันดูโปร่งแล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้อิงตำแหน่งของชักโครกเดิมไว้นะครับเพราะว่าระบบท่อของชักโครกมันย้ายค่อนข้างลำบากเพราะมันจะตรงกันทุกชั้นในส่วนของคอนโดนะครับโดยที่ภาพรวมนะครับก็คือพื้นนะครับผมก็ใช้ของบุญถาวรนะครับตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Kema Sand Silver ไซส์ 60x60 ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้ตั้งแต่พื้นนะครับจนถึงผนังทั้ง3ด้านภาพรวมของห้องนะครับจะใช้ตัวเดียวกันมาในส่วนของอ่างซิงค์นะครับซิงค์เดิมเนี่ยของเดิมมันจะอยู่ชิดผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมได้เปลี่ยนใหม่มาอยู่ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ท็อปจะใช้ท็อปตัวเดียวกับของครัวเลยนะครับเป็นหินเทียมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นหน้าบานนะครับสีไม้เข้มไว้เก็บของส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกระจกเงาแล้วก็ข้างๆก็สามารถเปิดเก็บของได้นะครับประมาณนี้นะครับมาในส่วนไฮไลท์ของห้องนี้นะครับที่ลูกค้าต้องการก็คือในส่วนของอ่างตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆเราคำนวณแล้วว่ามันโครงการเดิมสามารถรับน้ำหนักได้ผมมีการยกพื้นขึ้นมา5เซนทั้งห้องเลยนะครับเพื่อเราจะเดินท่อนะครับท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะครับมาจนถึงจุดนี้นะครับเป็นท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำเสียจะอยู่ข้างล่างมันก็จะไปรวมกันกับไอ้ตรงของท่อน้ำตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เวลาเราเปิดน้ำระบายมันก็จะมาลงท่อนี้พอดีนะครับผนังฝั่งนี้นะครับก็ถือเป็นไฮไลท์ของห้องน้ำห้องนี้เลยนะครับจะเป็นผนังหลังอ่างอาบน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของบุญถาวรเหมือนกันนะครับผนังตรงนี้จะชื่อรุ่นว่า Marbella Stone นะครับตรงนี้จะเป็นไซส์31เซนนะครับแนวนี้นะครับแล้วก็ลงมายาวประมาณ90เซนนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละข้างในนะครับมันจะแรนดอมกันนะครับโดยที่จะมี texture ที่ต่างกันข้างในกระเบื้องนะครับจะเป็นแนวยาวแล้วก็จะมีทั้งหมด12ลายนะครับอยู่ข้างใน
แล้วก็ภายใน12ลายเนี่ยเขาก็จะคะแรนดอมกันอยู่ใน6ลายด้วยนะผมว่ามันก็ดูสวยแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมีจุดเด่นขึ้นมานะครับตรงนี้ครับหน้าห้องน้ำเนี่ยตรงนี้มันเป็นเหมือนประตูลับนะครับซึ่งเวลาคลิปนี้ออกไปมันก็ไม่ใช่ประตูลับละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตรงนี้พอเปิดออกมานะครับมันก็จะเป็นเหมือนจุดที่มันเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างห้องครัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ดีไซน์ไว้นะครับที่เป็นผนังเรียบนะครับโดยที่ผมบอกว่าตรงนี้มันมีซ่อนตู้ด้วยนะครับมันจะมีซ่อนหน้าบานที่เป็นเหมือนบานตู้อยู่ผนังหนึ่งนะครับก็คือบานตรงนี้นี่แหละครับก็มันจะเชื่อมโยงกันระหว่างห้องครัวนะครับสามารถเข้าห้องนอนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินอ้อมไปห้องรับแขกห้องกินข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องสุดท้ายนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับตามผมมาดูห้องน้ำนี้นะครับเป็นห้องน้ำแขกที่อยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับตรงนี้ผมเลือกเป็นห้องสุดท้ายเพราะว่าสีมันจะไม่เหมือนห้องอื่นนะครับสีตรงนี้มันเป็นสีแดงสดเลยนะครับลูกค้าบอกว่าลูกค้าชอบสีแดงนะครับโดยที่แบบห้องอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแล้วก็ไม้สีเข้มละอยากให้ห้องหนึ่งที่แบบสีแตกต่างกันไปนะครับให้ห้องดูไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกปาร์ตี้เหมือนอยู่ในผับอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแขกมาเข้าก็จะรู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับก็ของเดิมนะครับฝ้านะครับก็จะเป็นแบบแค่2เมตรเองนะครับก็คือแค่นี้เองตามแนวยาแนวเนี่ยก็คือฝ้าเดิมจะแค่นี้เองผมรื้อฝ้าเดิมออกนะครับได้พื้นที่เพิ่มอีกตั้ง60 เซนนะครับข้างบนก็จะเห็นท่อเห็นอะไรนะครับของชั้นบนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแลกกับความสูงและความโปร่งที่เพิ่มขึ้นด้านบนผมมีฉาบฝ้าเรียบนะครับแล้วก็มีการทาท่อสีแดงที่เป็นสีเดียวกับผนังกระเบื้องตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องของบุญถาวรนะครับไซส์4x4 นิ้วนะครับจะชื่อว่า Antique Crimson นะครับจะเป็นสีแดงประมาณนี้เลยผมก็จะคุมภายในทั้งหมดของห้องนะครับทั้งผนังทั้งพื้นแล้วก็จะตัดด้วยยาแนวสีขาวนะครับโดยที่ด้านบนนะครับผมก็จะมีทาสีนะครับตรงส่วนที่มันผมรื้อฝ้าขึ้นไปเนี่ยผมก็ทาเป็นสีแดงนะครับของ TOA นะครับชื่อว่า E700 ตัวนี้จะชื่อว่า Signal Red นะครับผมก็สีมันจะใกล้เคียงกันนะครับประมาณนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Insight Interior EP นี้ห้องนี้เป็นงานรีโนเวทที่เปลี่ยนแปลงทั้งหน้าตานะครับเปลี่ยนแปลงทั้งแปลนและฟังก์ชันนะครับให้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ball Silver Interior and Design นะครับแล้ว EP หน้าผมจะพาไปชมงานบ้านงานคอนโดหรืองานรีโนเวทที่ไหนตามผมไปชมใน EP หน้าขอบคุณครับ